ก็มาผูกผ้าที่แกะนะฮะเอาเป็นชั้นเดียวนะยาวประมาณ1-2ยาวประมาณนี้ก็ถ้าแค่4 อันพอครับแกะดอกนะจับบิดนี้นะบิดนี้นะบิดอาจจะมีซ่อนข้างในนะเพื่อให้มันแฉกออกด้านนอกนี่ก็เช่นกันนี่เราก็จับบิดเหมือนเคยนะให้แชร์เราไปหน่อยนะ
มาแต่งให้หลายทีแต่งไปฮะแต่งแต่งจนกว่ามันจะกลมนะแต่งไปเรื่อยๆนะฮะนี่นะครับก็ทำให้อยากให้มันไม่จำเป็นต้องกลมนะฮะเพราะดอกไม้มันไม่ได้กลมธรรมชาตินะสูงบ้างต่ำบ้างนะฮะเป็นธรรมชาติครับแล้วก็พยายามกดให้มันแน่นๆก็จะเป็นดอกทานตะวันนะฮะเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้นะครับนี่นะฮะลองทำตัวนะครับไม่ยากนะครับเดี๋ยวถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ